สวัสดีครับเลื่อยวงเดือนนะครับก็มีทั้งแบบเป็นโต๊ะนะครับแล้วก็เป็นแบบมือจับนะครับสำหรับแบบมือจับเนี่ยนะครับเวลาเราตัดเนี่ยก็เลื่อนไปตามแนวที่เราต้องการจะตัดไม้นะครับเพราะว่ามันจะมีตัวร่องเนี่ยเอาไว้ให้เราเนี่ยไว้กะเป็นแนวเวลาเราเดินไปข้างหน้านะครับแต่ว่าเรื่องของการตัดเนี่ยมันก็ยังได้ไม่ตรงนะครับเพราะเราจะต้องบังคับตัวเลื่อยเนี่ยให้เดินให้ตรงนะครับแล้วก็ถ้าเราบังคับเนี่ยได้ไม่ตรงเนื้อไม้เนื้องานนะครับก็จะไม่ได้ตามที่เราต้องการเช่นเราจะตัดเป็นแนว90องศาเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้เป๊ะๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามาทำตัวบังคับนะครับให้ตัวเลื่อยเนี่ยเดินได้ตรงนะครับเราก็จะสามารถตัดไม้ได้ง่ายขึ้นนะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาทำชุดรางนะครับสำหรับตัดเลื่อยวงเดือนเนี่ยนะครับในการตัดไม้นะครับทำเป็นรางแล้วก็ให้ตัวเลื่อยเนี่ยเดินไปตามรางนะครับซึ่งมันจะตรงเราไม่ต้องบังคับอะไรให้มันยุ่งยากมากนักนะครับซึ่งก็แบบที่จะทำก็จะเป็นลักษณะแบบอย่างนี้นะครับเป็นรางตัดเนี่ยนะครับแล้วก็มีตัวจับไม้สักหน่อยนะครับเป็นชุดตัดนะครับผมเรียกว่าชุดรางตัดไม้เลื่อยวงเดือนนะครับชุดนี้ก็เป็นงาน DIY เครื่องมือช่างเหมือนเดิมนะครับวิธีการจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมไปพร้อมกันเลยนะครับ
ค
ก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับใช้งานได้เป็นอย่างดีนะครับสามารถตัด45องศานะครับ90องศานะครับได้เป๊ะเลยทีเดียวเพราะว่าเราได้ทำรางให้มันวิ่งตรงไม่ขยื่นนะครับไม่ขยื่นแล้วก็ล็อกตัวนี้ให้แน่นนะครับก็ใช้งานได้เป็นอย่างดีนะครับก็ขอบพระคุณนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับได้กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปที่ได้อัปโหลดขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอจบรายละเอียดไว้แต่เพียงเท่านี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ